ตรึบคิดว่าตอนกลางคืนเลย แต่ตอนนี้เป็นเวลา4 โมงเย็นจะ5 โมงเย็นนะคะดูสิฟ้ามืดมากเลยพายุจะมาแล้วอันนี้ร้านเราเปิดไฟแล้ว